เหลืออีก20 วันนะครับจะถึง NFL Draft วันนี้ที่ NFL Network Studio มีโอมารีสครับแล้วก็ยืนคู่กับมอริสโจนส์ดูเลยเราจะไปพูดถึงฝั่ง AFC กันนะครับโดยเฉพาะการกลับมาของโอเดล เบ็คแฮม จูเนียร์เทรเวอร์ ลอเรนซ์ครับตัดสินใจที่จะไม่ไปนั่งอยู่ในกรีนรูมระหว่างการดราฟต์นะครับจะเป็นห้องที่บรรดาผู้ที่จะโดนดราฟต์เนี่ยเข้าเป็นกันอยู่แล้วก็ที่จะถูกเรียกขึ้นไปบนเวทีตอนนี้ยังไม่ตอบตกลงครับแล้วก็จะไม่เข้าร่วมการตรวจร่างกายที่อินเดียนาโพลิสด้วยครับAre you most paying attention to as we head toward the draft? For me, it's the Patriots. As aggressive as they were in free agency, will they continue to be aggressive in the draft? Will you draft up? Will you trade up? New England Patriots เนี่ยในช่วง free agency aggressive และเกินดุดันมากครับเซ็นคนนั้นคนนี้เข้ามาร่วมทีมและในช่วงการดราฟต์จะเทรดอัพไหม Is it going to be the 9? And who do you take and who's there? So I can't wait to see are the Patriots going to continue to be aggressive like they did in free agency? จะเสริมทัพอีกมากน้อยแค่ไหนในการดราฟต์ My storyline is really the rise of the cornerbacks. We talked so much about the quarterback position, about these great pass catchers, wide receivers, of course, Kyle Pitts. But the cornerbacks in this draft, I mean, I think Patrick Surtain is an unbelievable talent. But even beyond Pat Surtain, เรียกได้ว่าหุ้นขึ้นเลยครับมีโอกาสที่จะโดนดราฟต์สูงกว่าที่ใครหลายคนคิดเอาไว้แน่นอนว่าแพทริก เซอร์เทนเซกันกับเจซีเป็น2คนที่อาจจะโดนดราฟต์เป็น2คนแรกในตำแหน่งตัวคุมปีกนะครับ Well, guys, I'm going to pick Trey Lance, and it only seems like forever ago since he had his pro day at North Dakota State back on March 12th.เป็นเรื่องของเทรแลนซ์ครับที่ตอนนี้มีข่าวมาแล้วว่าอาจจะลงทดสอบการขว้างในโปรเดย์เป็นครั้งที่2คือตอนแรกเนี่ยมีข่าวว่า 49ers สนใจแต่ว่าเทรแลนซ์เนี่ยยังไม่มีโปรเดย์ครั้งที่2ครับแต่ว่าตอนนี้เหมือนกับว่าก่อนดราฟต์น่าจะจัดโปรเดย์อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าหลายคนคิดว่า 49ers เองที่ดราฟต์อันดับ3เนี่ยยังตัดสินใจไม่ได้ที่จะดราฟต์ใครข่าวมาค่อนข้างเยอะว่าจะเป็นแม็กโจนส์ของอลาบามานะครับแต่ว่าในช่วงกลางเดือนนี้จัสตินฟิลส์จะมีโปรเดย์ครั้งที่2เหมือนกันและมีข่าวว่า GM จอห์นลินช์กับเฮดโค้ชคายชานาแฮนของ 49ers จะไปดูนะครับนี้เทรแลนซ์เองก็คิดว่าถ้าไม่ทำโปรเดย์ครั้งที่2เนี่ยโอกาสของเขาที่จะไปถูกพูดถึงว่าจะโดนดราฟต์ในอันดับที่3ของ NFL Draft ปีนี้เนี่ยน่าจะไม่มีเลยก็เลยจัดโปรเดย์ครั้งที่2ดีกว่าแต่วันที่เนี่ยวันที่เท่าไหร่ยังไม่ได้กำหนดเอาไว้นะครับแม็กโจนส์นี่ถ่ายรูปลง IG ว่าขึ้นเครื่องนะครับเป็น IG Story ของเขากำลังจะไปที่อินเดียนาโพลิสเพื่อที่จะไปตรวจร่างกายก่อนการดราฟต์นะครับอย่างเป็นทางการนี่ครับจัสตินฟิลส์ข่าวของเขาคือจะลงขว้างในวันพุธนะครับจอห์นลินช์กับคาร์ล ชานาแฮนจะไปชมด้วยถ้าขว้างในวันพุธตามเวลาสหรัฐอเมริกาเดี๋ยวมาติดตามได้เช้าวันพฤหัสครับ NFL Total Access มีอัปเดตให้ท่านสมาชิกได้รับชมกันแน่นอน49ers จะเลือกใครครับกับสิทธิ์ดราฟต์อันดับ3 shout out you gave to MJD talking about he's going to bring it to you but I do think the Niners when you look at the talent Justin Fields game breaking talent and we keep talking about hey Kyle Shanahan can coach this guy up coach that guy up why couldn't he coach up Justin Fields he's got พูดถึง Justin Fields นี่แหละครับถ้าจะบอกว่าคาร์ล ชานาแฮนเนี่ยเป็นโค้ชที่สามารถพัฒนาผู้เล่นได้หลายต่อหลายคนแล้วทำไมจะทำกับ Justin Fields ไม่ได้Now let's bring it back to what they'll probably do, and that's Mac Jones.
because you look at the quarterbacks who Shanahan's had a lot of success with. นี้มาพูดถึง Kirk Cousins, แม็กโจนส์ Jimmy Garoppolo. They're guys who can move when they have to move, but much more pocket type guys. บอกว่าแม็กโจนส์เนี่ยเหมือนกับแมตต์ไรอันเหมือนกับจิมมี่การ์โพโลนะครับคือเป็นพ็อกเก็ตแพสเซอร์ก็จริงแต่ว่าพอที่จะเคลื่อนที่ได้เอาตัวรอดได้ก็เป็นควอเตอร์แบ็กที่คายชานาแฮนชอบเหมือนกัน Kyle Shanahan runs, that the Rams run, that the Cleveland Browns run, is ran with the Green Bay Packers and Aaron Rodgers. And they're scoring 37 points a game. And all of a sudden, the Rams trade for Matthew Stafford. So I say this. If I'm the Niners, I want to get a quarterback that has played in the big game, that has made the big throw multiple times. That's Justin Fields. Morris Jones You see the way he played against. บอกว่า You see the way he's played against. ตอนนี้ใน NFC นี่มีอะไรที่ต้องพิสูจน์กันเยอะนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเกมบุกเกมเบย์แพ็คเกอร์ก็มีอารอน โรเจอร์สแรมส์ก็เพิ่งไปเอาแมทธิว สแตฟฟอร์ดมาแล้วทำให้เกมหนึ่งเนี่ยอาจจะต้องทำถึง36-37 แต้มเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะเลือกต้องเลือกควอเตอร์แบ็กที่เอาชนะเกมใหญ่ได้ซึ่งมอริส โจนส์ พูดไปถึงจัสติน ฟิลด์ครับจากโอไฮโอสเตทความสำเร็จ 70% If you can't do that consistently, it's going to be a problem. And so I see Justin Fields as the top-notch guy because he's played more football than most, and he's played in bigger games than most that we were talking about now. มีประสบการณ์ในเกมระดับมหาวิทยาลัยเยอะกว่าควอเตอร์แบ็กคนอื่นที่อาจจะถูกดราฟต์ในอันดับที่ 3 ของการดราฟต์ครั้งนี้ด้วย You got to shut him down, open up shop on Trey Lance. And the reason I say that is because this is the guy that San Francisco should be drafting. This is the guy you trade up a Lance บอกว่า I understand the Kyle Shanahan อาจจะเป็นเทรย์แลนซ์นะครับควรจะต้องดราฟต์เทรย์แลนซ์ and who he learned it from Mike Shanahan. ไม่เคยแพ้เลยในชีวิตการเล่นในระดับมหาวิทยาลัยครับเพราะว่าจำนวนเกมที่เขาลงในระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ That's where the NFL is going. You can still make the reads, the multi-level pass progressions that you want to go through. He's got size, วิ่งได้ speed, he's got มีความเร็ว and you know what I love มี about ความ it, เป็น he can ผู้น really make plays on the move and extend with his feet. ำแล้วสามารถจะ extend play หรือว่าทำให้เพลย์นั่นน่ะมันดำเนินต่อไปได้ถ้าสิ่งที่ต้องการไม่ได้อยู่ตรงหน้านะครับสามารถจะใช้ขาซื้อเวลาต่อไปได้ What I believe Trey Lance is it a projection with only 1 year? Absolutely. There's no question about it. But I อา trust จจะ Kyle มี Shanahan's sample offense. size หรือว่าเกมเทสน่ะน้อยไปหน่อยครับสำหรับเทรย์แลนซ์แต่ว่าแลนซ์เซไลเชื่อว่าคายชานาแฮนจะสามารถทำให้เทรย์แลนซ์มาเป็นควอเตอร์แบ็กชั้นนำของ NFL ได้ So how many times do we see a guy go from a Saturday and then turn into something different on Sunday, being better? How many times have we seen that? Not much, right? We don't see that a lot. It depends. Yeah, it depends. Well, I think Brett Favre did. That was 100 years ago. I'm talking about like yesterday. What do you mean Trey Lance was good in college, Saturday to a Sunday? Well, this is my thing with Trey Lance, and I truly believe this because we saw with Mitchell Morris Trubisky. Jones He doesn't have enough starts. There's not enough. มา So ตั้ง is it ประเด็น a ครับ year? บอกว่า Is it 2 years? Is it 3 จะมี years? ควอเตอร์แบ็กสักกี่คนครับที่ขยับเข้ามาจากระดับมหาวิทยาลัยแล้วเข้ามาสู่ NFL แล้วสร้างความแตกต่างได้เลยตั้งแต่ปีแรก If you're going to go and you're in win now mode, you need a guy that can win now. บอกว่าอย่างเทรย์แลนซ์เนี่ยก็อาจจะเหมือนมิเชล ทรูบิสกี้ที่เล่นดีในระดับมหาวิทยาลัยจริงแต่ว่าไม่มีประสบการณ์มากนักเพราะว่าไม่ได้เป็นตัวจริงในระดับมหาวิทยาลัยค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเทรย์แลนซ์เองเนี่ยอาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่เหมาะสมสำหรับ 49ers เพราะว่า 49ers เนี่ยไม่ได้สร้างทีมใหม่นะครับต้องการที่จะวินนาวตอนนี้เลยเพราะฉะนั้นเทรย์แลนซ์อาจจะไม่เหมาะอาจจะเป็นจัสติน ฟิลด์ที่เขาเชียร์อยู่แล้วครับทีนี้พูดถึง 49ers แล้วมาที่เรื่องของนิกโบซ่านะครับ Defensive A ระดับซุปเปอร์สตาร์ของ 49ers ที่เจ็บตั้งแต่สัปดาห์ที่ 2 ของฤดูกาลเอ็นหัวเข่าฉีกนะครับนี่ครับกำลังกลับมาแล้วดูครับการขยับเขยื้อนเคลื่อนที่เคลื่อนไหวดูดีมากนะครับมีเบิร์สหรือว่ามี explosive ในการวิ่งการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวกลับมาแล้วแล้วก็ดูเข่าจะไม่ค่อยเป็นที่กังวลแล้วนะครับเจ็บในจังหวะนี้แล้วก็พักยาวทั้งฤดูกาลHe's doing extremely well. This 49ers defense, which of course lost Robert Saleh, now has D'Amico Ryans come in as the new defensive coordinator. It is also going to be back. All good news for the San Francisco 49ers ก็ถือว่าได้ข่าวดีแล้วครับเห็นนิกโบซ่า
Yeah, thank you, Ian. Hold tight. กลับมาแบบนี้ We're following closely in Houston. More developments Friday in the Deshaun Watson story. ตกที่นั่งลำบากแล้วครับ Today, judges decided แต่ว่าข่าวดีอย่างหนึ่งก็ยังมีคือในบรรดา 22 คดีที่ไปยื่นนะครับ After the decision, the plaintiff's attorney 13 คนจาก 22 คนเนี่ยจะต้องส่งเอกสารส่งหลักฐานใหม่แล้วก็จะต้องแสดงตนด้วยครับ Our first announcement has always been about consent. That on some occasions, some acts of sexual activity would have taken place. I'm not going into what it is or how, the nature or the numbers or with คือ whom. ตอนนี้ But I think 13 คน rightfully จะต้อง the question ยื่นเอกสารยื่นหลักฐานใหม่แล้วก็ต้องแสดงตนด้วยเพราะว่าที่ผ่านมาเหมือนกับเป็นการยื่นหลักฐานผ่านทนายนะครับแล้วก็ให้ทนายเนี่ยไปยื่นต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วยังไม่มีการแสดงตนเหมือนกับเป็นผู้เสียหายนะครับ What more can you tell us about today's แต่ว่า development? 22 คดีนี้ไม่ธรรมดาครับ Yeah, Rusty Hardin, the lawyer for Deshaun Watson, has been mostly quiet over the course of the past couple weeks. Obviously, that changed today with that press conference you saw. เจมส์บอกว่า Rusty Hardin แทบจะไม่ได้ออกแถลงข่าวหรืออะไรเลยเพิ่งมีวันนี้นะครับก็เริ่มที่จะขยับขยื่นเคลื่อนไหวในการสู้คดีนะครับ has been hiding behind the anonymity of the Deshaun Watson accusers to ruin Watson. In the words of ตอนนี้ Hardin, ทางทนายของวัตสันบอกว่าคือการที่จะมาร้องเรียนแบบนี้เนี่ยแล้วบอกว่าเป็นผู้ไม่ประสงค์จะออกนามเนี่ยมันก็ไม่ยุติธรรมสำหรับวัตสันสำหรับลูกความของเขาเอง But he never used his position or anything else to coerce them. Meanwhile, Busby did respond and say his clients are prepared to be identified. And just a couple minutes ago, according to the Harris County Court's ฝั่ง website, ผู้เสียหายก็บอกแล้วว่าเดี๋ยวอีก 13 คนเนี่ยออกมาแน่นอนครับ Judge Collier, that has all been refiled, so they will be identified. And ต้อ of งติด course, ตามกันต่อไปครับว่า อนาคตของดิชอนวัตสันจะเป็นยังไงจากที่อยากไปอยู่ทีมอื่นแล้วเท็กซัสเองอ่ะก็ไม่ยอมคุยกับทีมอื่นที่จะขอเทรดนะครับหรือว่าเรียกสิทธิ์ดราฟต์มากมายตอนนี้จะเป็นยังไงครับยังมีคนสนใจอยู่ไหม One will continue to monitor. More Total Access right after the break. Right now on NFL Total Access, for most of the teams toiling away in the AFC, recent times reveal an alarming pattern of dominance by a single team. ใน AFC ในช่วงที่ผ่านๆมาจะมีทีมที่โดมิเนตหรือว่าดีกว่าชาวบ้านเขาอยู่ทีมหนึ่งนะครับนั่นคือ New England Patriots แต่ว่าทอมเบรดี้พอย้ายออกจาก Patriots มาแล้วก็มี Kansas City Chiefs ที่โผล่ขึ้นมานะครับแล้วก็เข้าชิงซูเปอร์โบว์2 ปีติดหลังจากนั้นในฤดูกาลที่ผ่านมามีหลายๆทีมนะครับที่ดีขึ้น Buffalo Bills Cleveland Browns แล้วก็จะมีหลายๆทีมเนี่ยที่น่าจะขยับขึ้นมานะครับมาดูกันว่าทีมไหนที่น่าจะขยับขึ้นมาท้าชิงกับชีฟได้ในฤดูกาลที่จะถึงนี้มาในช่วง roster reset นะครับทีนี้พูดถึง AFC โดยรวมเลย Which team has you most intrigued in the AFC? I think it's Frank Reich and the Colts, and by the way, Carson Wentz as a reclamation project for his head coach. I really think that if Wentz ก็บอกว่าเป็นโค้ชนี่แหละครับที่น่ากลัวคือปีที่แล้วเองเนี่ยโค้ชตัดสินใจไปเอาฟิลิปริเวอร์สนะครับมาเป็นควอเตอร์แบ็กซึ่งถามว่าเป็นคำตอบไหมก็น่าจะใช่ในระยะสั้นนะครับเพราะว่าโค้ชเนี่ยมีแนวบุกที่ดีมีเกมวิ่งที่ใช้ได้เลยวิ่งไป20ทัชดาวน์ในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับอันดับ6ของ NFL ขณะที่ทีมรับก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นก็จะต้องการควอเตอร์แบ็กที่สามารถพาทีมที่จะหยุดแค่ในรอบเพลย์ออฟเนี่ยเข้าไปถึงซูเปอร์โบว์ให้ได้ปีนี้ได้คาร์สันเวนส์มานะครับเทรดมาจากฟิลาเดลเฟียอีเกิลส์ก็น่าจะช่วยได้ It's gonna be tough to follow up there. I don't know
ไปแพ้ Buffalo Bills นะครับในรอบ Wild Card ขณะที่ Maurice Jones-Drew ครับบอกว่าเป็น Cleveland Browns จบด้วยสถิติ 11-5 เท่ากับ Colts เหมือนกันแล้วก็เข้าไปเจอกับ Pittsburgh Steelers ในรอบ Wild Card และชนะซะด้วยในเกม Divisional Playoff ที่พบกับ Kansas City Chiefs เนี่ยก็เล่นได้ดีเลยนะครับไม่ธรรมดามีชิ้นส่วนมีอาวุธพอที่จะสู้กับทีมชั้นนำของ AFC อย่าง Chiefs ได้แล้วเดี๋ยวจะได้โอเดล เบคแฮม จูเนียร์กลับมาจากอาการบาดเจ็บด้วยนะครับปีที่แล้วพลาดลงสนามไปถึง 9 เกมด้วยกันแต่ก็มีคนพูดว่าการที่ไม่มีโอเดล เบคแฮม จูเนียร์เนี่ยอาจทำให้ทีมบุกโดยรวมดีขึ้นเพราะว่าเบเกอร์ เมย์ฟิลด์ไม่จำเป็นที่จะต้องฟอร์สบอลในการขว้างไปให้กับโอเดล เบคแฮม จูเนียร์Seeing those Odell highlights it's good for my soul. I had a long exchange with him this week, both by voice and by text. ปีที่แล้วรับไปแค่3 ทัชดาวน์เท่านั้นนะครับ319 หลาไม่ค่อยมีส่วนร่วมเท่าไหร่เพราะว่าก่อนที่จะบาดเจ็บก็ดูเหมือนกับไม่ค่อยพอใจกับบทบาทของตัวเองอยู่แล้ว This is his second major injury. I hope it's his last major injury, and I hope. Listen, you guys know how I feel about Odell Beckham Jr. I hope that we see an awful lot of these highlights in the season to come. The NFL's better when the big stars are on the field. โอเดล เบคแฮม จูเนียร์จะกลับมาแล้วก็ทำผลงานได้ดีนะครับ Yeah, guys, look, all the teams we're talking about raised expectations, but expectations could not be raised any higher for the Miami Dolphins because a 10-win team last year, they just missed out on making the playoffs. Now, Tua Tagovailoa, people Steve บอกว่า he's going to be better. น่าสนใจคือ Miami Dolphins ปีที่แล้วไม่ได้เข้า Playoff นะครับตอนนี้ขยับทัวร์ Tagovailoa ขึ้นมาเป็นตัวจริงเต็มตัวแล้วเพราะว่า Ryan Fitzpatrick ไม่อยู่กับทีมแล้วนะครับออกสตาร์ท 3-0 ในการเป็นตัวจริงนะครับ3 เกมแรกชนะหมดเลยคว้าไป5 ทัชดาวน์แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ย6 เกมต่อมาชนะ3 แพ้ 3 ก็เหมือนกับทีมจะเริ่มจับทางได้นะครับแล้วก็หลายต่อหลายครั้งต้องเปลี่ยนเอา Ryan Fitzpatrick ลงมาช่วยถึงจะเอาชนะไปได้ในเกมนั้นๆBecause again, they've got to be able to get some points on the board to meet those expectations and to make them. น่าจะพัฒนาขึ้นแล้วก็เข้า Playoff ได้ครับ Miami Dolphins. The moves they made, they're going to be a tough out as well. I love Kim's pick, the Colts. I can't wait to see the three-headed monster in the backfield with Marlon Mack, Naheem Hines, and of course Jonathan Taylor. Steve, so which team has the best chance to dethrone the Chiefs?There who have been the kings of the conference the last couple of years. ถามกันว่าทีมไหนที่มีโอกาสจะเอาชนะ Chiefs ได้ใน AFC นะครับ You know, look, they lost Matt Judon, they lost Yannick Ngakoue, so they've got to get some edge help coming up either in the draft Baltimore Ravens or a trade. น่าสนใจครับคือไปแพ้กับ Buffalo Bills ในรอบ Divisional Playoff นะครับจบฤดูกาลด้วยสถิติ 11-5 เป็นอันดับ 2 ใน AFC 1ลามาร์ แจ็กสันเองก็เป็นยอดควอเตอร์แบ็กนะครับที่ทำทัชดาวน์จากการวิ่งและการคว้างเนี่ยรวมกันได้ถึง76ทัชดาวน์ตั้งแต่ฤดูกาล 2019 เป็นต้นมาเป็นอันดับ 2 รองแค่รัสเซล วิลสันเท่านั้นนะครับแต่ปัญหาคือตอนนี้การคว้างโดยเฉพาะการคว้างบอลลึกของลามาร์ แจ็กสันเนี่ยต้องดีกว่านี้นะครับที่ผ่านมายังพึ่งเกมวิ่งมากเกินไปส่วนทีมเนี่ยก็บอกว่าเป็น Buffalo Bills นะครับที่ไปซัดกับ Kansas City Chiefs ในรอบชิงแชมป์สาย AFC แล้วก็สู้ไม่ได้นะครับeach other's minds and that shown throughout the entire season. ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับรับไป127ครั้ง 1,535 หลา มากที่สุดใน NFL ทั้ง2 แคตตากรีเลยนะครับแล้วถ้ามีเวลาที่จะซ้อมร่วมกับจอร์จ อัลเลนมากกว่านี้ก็จะยิ่งน่ากลัวไปกว่านี้
to that championship game. And one thing that Darrell Williams said to us on Zoom, and he's a big man. He's a tackle in this league, a right tackle. He's a big man, but he comes across as a gentle soul on Zoom. And he made the point to us, I'm probably going to start to cry because I'm such a wimp. He said, and this was probably about 3/4 of the way through the Bills season, he said, when I'm comfortable somewhere, I can open up and be myself. That stuff gets คือ to พูดถึงผู้เล่น me. ที่ ลงมาแล้วปรับตัวเข้ากับทีมในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ย That is the culture, the Pagula. เหมือนกับตอนนี้บิลส์เองเนี่ยมี culture หรือมีวัฒนธรรมของทีมที่ดึงดูดนักกีฬาชื่อดังให้อยากไปอยู่ร่วมด้วยนะครับ Again, it's always tough to follow you when you do stuff like that. But I'll say this. It's the Chiefs. There's no one is ready yet. แต่ว่า Maurice Jones-Drew บอกว่าจริงๆก็ไม่มีใครที่จะดีไปกว่าชีฟตอนนี้แล้วนะครับไม่ว่าทีมไหนที่จะปรับขึ้นมาแต่ว่าชีฟเนี่ยตอนนี้เข้าซูเปอร์โบว์2 สมัยติดไปถึงเกมชิงแชมป์สาย AFC 3 สมัยติดแล้วแพทริกมาโฮมส์ก็มีแต่จะดีขึ้นเรื่อยๆคว้างไป 4,740 หลาในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับอันดับ2ของ NFL to win consistently. Plays like this, you can't draw. I can't do that on Thursdays at the Turkey Bowl when I'm out there playing in the backyard. You can't do that. So I can't expect NFL teams to do it. ยังเป็นควอเตอร์แบ็กที่เชื่อใจได้อยู่นะครับไม่น่าจะมีใครมาเอาชนะ Kansas City Chiefs ได้ใน AFC. No, we cannot let MJD off the hook because he's about to make me lose my mind up in here. The question was who could challenge the Chiefs? Who? Come on, man. คือเขาถามว่าเนี่ยตอนนี้ที่ตอบคำถาม MJD นี่เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าคือคำถามเนี่ยอันบอกว่าใครที่จะ challenge หรือว่าท้าทายชีฟได้แต่ MJD บอกว่าเป็นชีฟทีมงานก็เลยงงหมดเลยครับว่าอ้าวคำถามอย่างนี้ตอบแบบนี้ได้ด้วยเหรอ Juju Smith-Schuster was offered more money to play for a better team. เดี๋ยวเราไปพูดถึงเรื่องของจูสมิธชูสเตอร์ครับที่กลับมาอยู่กับสตีลเลอร์ทั้งที่ได้ข้อเสนอที่ดีกว่าจากชีฟ This week on Total Access, the locker room. We call it going over the wall. Okay? Going over. Oh, that's a joke. The Locker Room Podcast นะครับ We used to leave our ยังอยู่กับดูเพียร์สันปีกนอกระดับ Hall of Fame ของ Dallas Cowboys นะครับในรายการตอนนี้ So you had a whole system. Y'all knew exactly how to do it. ถ้าใครสนใจเนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวเบื้องหลังในชีวิตการเล่นหรือว่าในชีวิตการโค้ชของโค้ชและผู้เล่นชื่อดังหลายคนนะครับมีเรื่องราวต่างๆที่เรียกได้ว่า behind the scene มากมายนะครับใน The Locker Room Podcast สแกนหน้าจอตอนนี้ครับแล้วลองไปฟังกันได้ครับหรือว่าถ้าสแกนไม่ทันก็เสิร์ชเอาก็ได้นะครับไม่ได้ยุ่งยากขนาดนั้น On Apple and Spotify or wherever you get your favorite podcast. Some great stories there. LSU's Jamar Chase is Bucky Brooks' top receiver in the draft, and his teammate Terrace Marshall's versatility ครับมาพูดถึงจามาเชสและเทเรสมาร์ชัลจูเนียร์ว่าหวังว่าทุกปีกพวกนี้ว่าปีกพวกนี้จะหลุดมาถึงเราสักคนหนึ่ง Those guys walk it every day. They talk it. They practice it. They show up and they ball out. So the film don't lie for them, and I know they're gonna ball wherever. ผู้เล่นที่ LSU เหมือนกันนะครับสำหรับแพทริกควีนหวังว่าจามาเชสหรือว่าเทเรสมาร์ชัลเนี่ยจะมาถึงเรเวนส์จะมาเชสแต่ไม่น่าถึงพูดถึงเรเวนส์เองก็เคยที่จะไปคว้าตัวจูสมิธชูสเตอร์มาแต่สุดท้ายจูไม่ไปไหนครับกลับมาเซ็นสัญญา1 ปี8 ล้านเหรียญกับสตีลเลอร์ทั้งสตีลเลอร์เองแล้วก็เรเวนส์รวมถึงชีฟเนี่ยเสนอสัญญาให้กับจูนะครับแต่ว่าจูกลับมาอยู่กับทีมเก่า You know, it's always tough as a player because you're tied to that organization. You're tied to the people of that town.But you have to remember, this is a business. Maurice Jones-Drew เนี่ยบอกว่าก็เข้าใจครับที่ผู้เล่นเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกคุ้นเคยกับทีมหรือเพื่อนร่วมทีมที่อยู่มาตลอด
แต่ว่าก็ต้องไม่ลืมว่านี่คือธุรกิจนะครับ I've talked to retired players when I played and I did some things when I played ไม่ใช่ว่าจะไปให้สิ่งที่เรียกว่าโฮมทาวน์ดิสคาวหรือว่าต้องการกลับมาอยู่กับทีมเดิมแล้วยอมลดตังค์หน่อยก็ได้อะไรอย่างนี้ There is no retirement package for us. There is none of that. มอริส โจนส์ดูบอกว่าอาจจะเป็นตัดสินใจที่ผิดแต่ว่าต้องอย่าลืมว่าสำหรับผู้เล่นใน NFL เนี่ยอายุการใช้งานของพวกเราไม่ได้ยาวขนาดนั้นนะเพราะฉะนั้นต้องพยายามคว้าเงินเก็บเงินให้ได้เยอะที่สุดในช่วงที่กำลังท็อปฟอร์มเพราะว่าไม่มีแผนรีไทร์นะครับที่จะเหมือนกับเป็นกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับสำหรับผู้เล่น NFL เพราะฉะนั้นมีโอกาสต้องเก็บเงินให้ได้เยอะๆแล้วก็คว้าสัญญาแพงๆให้ได้ Huge mistake. Yes, Zach Wilson was a nobody before the 2020 college season. แล้วก็มีเรื่องของ Jets นะครับแฟนๆบอกว่าการเทรดแซมดาโนไปให้กับทางแพนเทอร์แล้วการที่จะดราฟต์แซควิลสันขึ้นมาเนี่ยเป็นความผิดพลาดที่ร้ายแรงเลยเพราะว่าแซควิลสันเนี่ยก่อนฤดูกาลที่แล้วก็เป็นใครก็ไม่รู้นะครับอยู่ดีก็โผล่ขึ้นมาและแฟนๆบอกว่าเนี่ยมันเป็นการปั่นของสื่อมวลชนนะครับแต่ว่าแซมดาโนเนี่ยจริงๆเนี่ยเป็นควอเตอร์แบ็กที่ใช้ได้อยู่แล้วแต่ว่าอาจจะยังมีอาวุธไม่พอส่วน GM โจ ดักลาสบอกว่าคือเขาไม่แคร์นะครับว่าใครจะมองว่าอย่างไงในการที่เขาเทรดแซมดาโนไปให้กับแพนเทอร์คือจริงๆภาษาที่โจ ดักลาสพูดเนี่ยมันพูดออกอากาศไม่ได้นะครับแต่เหมือนกับว่าก็ผมไม่แคร์ผมเทรดไปแล้วผมจะทำยังไงก็ได้ ทีนี้ก็จะมาถึงคำถามที่ว่าแล้วแซควิลสันเป็นคนที่ใช่หรือเปล่าสำหรับเจ็ตส์นะครับคือแน่นอนว่าเทรเวอร์ ลอเรนซ์เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งโดยที่ไม่มีใครสงสัยอยู่แล้วครับแต่ว่าทีนี้แซควิลสันเนี่ยคือตอนนี้แทบจะทุกสำนักเลยก็มองว่าเจสเนี่ยยังไงดราฟต์แซควิลสันแน่นอนคือตอนแรกอาจจะยังคิดอยู่สักนิดหนึ่งเพราะว่ายังมีแซมดาโนอยู่แต่ทีนี้เทรดแซมดาโนไปให้กับแพนเทอร์สแล้วก็แน่นอนครับว่าต้องดราฟต์ควอเตอร์แบ็กใหม่แล้วแซควิลสันเป็นคนที่ใช่หรือเปล่าแต่ดูจากโปรเดย์ดูจากการคว้างดูจากฟอร์มการเล่นต่างๆแล้วก็น่าจะเป็นควอเตอร์แบ็กอันดับ2นี่แหละครับใน NFL ที่จะถูกดราฟต์ในครั้งนี้นะครับสำหรับแซควิลสันคว้าง33 ทัชดาวน์เสียแค่3อินเตอร์เซปเท่านั้นเรียกได้ว่า11ทัชดาวน์1อินเตอร์เซปนะครับเป็นเรโชที่ดีมากดีที่สุดในฟุตบอลระดับมหาวิทยาลัยเลยถูกนำไปเปรียบเทียบกับแพทริก มาโฮมด้วยซ้ำนะครับแต่อย่างไรก็ตามอย่าลืมครับว่าแฟนๆนิวยอร์กเจ็ตส์แฟนๆทางอีสเทิร์นซีบอร์ดนะครับแฟนๆฝั่งตะวันออกเนี่ยเอาใจยากมากครับเราก็จะเห็นแฟนๆของทีมกีฬาในนิวยอร์กเนี่ยบ่นเรื่องอะไรมากมายอยู่แล้วเช่นเดียวกับแฟนกีฬาของฟิลาเดลเฟียนะครับเอาใจยากทีนี้แซควิลสันมาจะทำให้แฟนๆเหล่านี้เปลี่ยนใจได้แค่ไหนต้องติดตามกันต่อไปครับเริ่มแรกก่อนเลยก็คือเจสต้องดราฟต์เขาก่อนพูดถึงนิวยอร์กแล้วนี่ครับนิวยอร์กไจแอนท์จะดราฟต์ใครในอันดับที่11มีควอเตอร์แบ็กแล้วอย่างแดเนียล โจนส์นะครับSmith, Devontae Smith, ก็น่าจะต้องหาอาวุธให้กับแดเนียล โจนส์คาร์ล พิตส์เดวอนเต้ สมิธ จามาเชส1 ใน 3 คนนี้ถ้าได้ใครมาสักคนจะถือว่าเยี่ยมเลยครับแต่ก็ต้องการเอจรัชเชอร์กับแนวบุกเหมือนกันนะครับสำหรับนิวยอร์กไจแอนท์แต่ว่า
So if that's the case, ถ้าเลือกได้นะครับก็ต้องดราฟปีกนอกก่อนแต่ถ้าคาร์ลพิชจามาเชสเดวอนเต้สมิธหลุดมาไม่ถึงก็น่าเป็นราชอนสเลเตอร์ครับI can promise you right now, Rashawn Slater can step in right now. Offensive line นะครับ Then they're starting right tackle, right guard, and center today. He can step in and start at any of those spots. He's a สามารถเล่นได้ทั้ง3ตำแหน่งในแนวบุกเลยนั่นคือเซนเตอร์การ์ดแล้วก็แท็กเกิลสำหรับราชอนสเลเตอร์เพเนซีเวลก็ไม่น่าจะหลุดมาถึงนะครับเดี๋ยวต้องดูกันนะครับตามคาดการณ์เนี่ยเขาว่ากันว่า10คนแรกเนี่ยในการดราฟต์ครั้งนี้จะมีถึง9คนที่เป็นผู้เล่นในเกมบุกนะครับฝั่งเกมบุกอย่างไรก็ตามในช่วงฟรีเอเจนซี่เนี่ยก็เพิ่มอาวุธมาให้กับแดเนียลโจนส์เยอะนะครับจอห์นรอสคารูดอฟเคนนี่กอลาเดย์3คนนี้เป็นพาสแคชเชอร์เป็นผู้เล่นที่จะมารับบอลหมดเลยทีมรับไปเอาเรกกี้แร็กแลนด์กับอโดรีแจ็คสันมาIf they get Slater there at number 11 lands, 3 of the first 5 picks last ไม่ได้มี season การขยับขยื่นเคลื่อนที่ในการดราฟต์อยู่อันดับที่ those beloved hog mollies. หรือว่าจะมี We are เทรด just ขึ้นเทรดลง beginning ต้อง to ติด break ตามกัน all อีก of ที this down. The countdown to the วันที่ 29 เมษายนนะครับตามเวลาสหรัฐอเมริกาหรือว่าเช้าวันศุกร์ที่ 30 เมษายนตามเวลาบ้านเรา NFL Draft ติดตามชมกันได้ทางช่อง NFL Network True Vision ครับ starts in less than 3 weeks, Thursday, April 29th in prime time on NFL Network, ABC, and ESPN. This is NFL Total Access, and this is not the time to shy away from แคมนิวตันอนาคตของเขาจะเป็นยังไงข่าวยังมีออกมาเรื่อยๆครับว่าเพเทริออตส์กำลังมองหาควอเตอร์แบ็กคนใหม่ about to be the Browns again. Answers you need to เดี๋ยวกับคลิฟแลนด์บราวน์ครับอนาคตในฤดูกาลหน้าจะเป็นยังไง We about to see what they made of. We know what we made of. Gonna throw a slant, caught. See ya. You play and press. The cheetah will run you all the way around the earth. It's a 71-yard pass play. He's a beast. ทราวิสเคลซี่ไทรีคฮิล Saw the shark blowing in. แฟรงค์คลาร์ครับ He wanna run. ไทแรนแมทธิวไฮไลท์จากเกมระหว่างชีฟกับบิลส์นะครับ Championship drive, baby. เกมนั้นชีฟเอาชนะบิลส์ไปได้แบบไม่ยากเย็นและเข้าสู่ซุปเปอร์โบว์ได้แต่น่าเสียดายที่ในซุปเปอร์โบว์ครับไปพลาดท่าพายกับแทมเปอร์เบย์บัคคาเนียร์ for next gen stats powered by AWS the Chiefs มาดู next gen stats ครับทีมรับของชีฟโดยเฉพาะการป้องกันการคว้างนะครับยอดเยี่ยมมากครับในฤดูกาลที่ผ่านมาไทแรนแมทธิวยังนำเกมรับได้ดีครับเปอร์เซ็นต์การคว้างฝั่งตรงข้ามเนี่ยแค่ 41.9% เท่านั้นอินเตอร์เซปได้ถึง12 ครั้งในอันดับ2ของ NFL เลยนะครับสถิตินี้สำหรับเรื่อง AFC roster reset เนี่ยไปติดตามอ่านกันต่อได้ใน NFL.com/Rosenthal นะครับ Roster reset, and we're joined now by the Greg Rosenthal along with MJD. This is like a reunion of one of those old NFL Now the app segments we used to do. The Chiefs, as we noted, they've been in the bully category of the AFC the last couple of years, and you have the Patriots who've been very active this offseason. เรื่อง AFC กันต่อครับว่า playoff contender มีใครที่จะพอสู้พวกเขาได้ Do you think that they'll นิวอิงแลนด์เพเทริออตส์จะ 2021? กลับมาสู่เพลย์ออฟได้หรือเปล่าหลังจากที่หลุดเพลย์ออฟเป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี 2008 นะครับโรเซนทาวบอกว่าไม่คิดว่าอย่างนั้นครับเพราะว่าฟรอนต์เซเว่นเองเนี่ยยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ปีที่แล้วได้แซคค่อนข้างน้อยนะครับ
league, and Cam Newton was really inconsistent. I think they'll be good. คือตอนนี้ก็ไปเสริมทีมบุกมาเยอะแล้วครับทั้งปีกนอกปีกในนะครับแต่ว่าปัญหายังอยู่ที่แคมนิวตันอยู่ดี because they haven't drafted well. They need to have a good draft, and I don't think it's going to happen. แล้วที่ผ่านมาเพเทออสเองก็ดราฟต์ไม่ค่อยดีมาหลายต่อหลายปีแล้วนะครับแต่ว่าปัญหาเนี่ยมันยังเห็นไม่ชัดเพราะว่ามีทอมเบรดี้อยู่ Because you're a Patriots fan and it's blasphemy to hear you speak like this about Cam Newton when he has weapons. Cam Newton's great with tight ends, and last year the Patriots went 7-9, right? So you're telling me they can't win? มาบอกว่าแคมนิวตันไม่ดีมันก็คงไม่ใช่เพราะว่าคือเมื่อไหร่ที่แคมนิวตันเนี่ยมีอาวุธที่เป็นปีกในดีๆเนี่ยเขาจะผลงานดีและปีที่แล้วเพเทอสเนี่ยชนะ7แพ้9นะครับมันก็ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าชนะเพิ่มขึ้นมาอีกสักประมาณ3เกมก็น่าจะเข้าเพลย์ออฟได้แล้วอาวุธที่เสริมเข้ามาจอห์นนูสมิธฮันเตอร์เฮนรี่เนลสันอาโกลอเคนดริกบอร์นการได้คายแวนนอยกลับมาก็จะทำให้ทีมของเพเทอสเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นนะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะเข้าเพลย์ออฟได้ Well, in 2019, if we all remember, Tom Brady was given a pass because he didn't have any weapons. In 2019, he left town, but when Cam was there, obviously wasn't given that same pass that 6 Super Bowl rings in New England would give Tom Brady. All right, Greg, the Ravens and Browns are in what you're calling the playoff or bust tier. Which team has a better chance for success in 2020? คลิฟแลนด์บราวน์ครับกับบอลติมอร์เรเวนส์ทีมไหนมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากกว่ากันในฤดูกาลที่จะถึงนี้ But I got to go with the Ravens for 2 reasons. คุณทาบอกว่าจริงๆเขาก็ชอบบราวน์นะครับแต่ว่าบอลติมอร์เรเวนส์ดูดีกว่าครับ Everyone remembers the playoff loss that Jackson has, and they forget everything else that he can do. And more than anything, they คือหลายๆคนเนี่ยมองว่าลามาร์แจ็กสันเองไม่ใช่คำตอบในรอบเพลย์ออฟให้กับเรเวนส์นะครับแต่ว่าต้องอย่าลืมว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยความสามารถของลามาร์แจ็กสันเองไม่มีใครปฏิเสธอยู่แล้วครับปีที่แล้วอาจจะไม่ดีเท่าที่ฤดูกาลที่เป็น MVP แต่ว่าทีมก็ชนะ11แพ้5นะครับแล้วก็มีสถิติที่ยอดเยี่ยมในดิวิชั่นคือชนะ4แพ้2สเปอร์สตีเลอร์สอาจจะไม่ดีเหมือนเดิมแล้วด้วยก็น่าสนใจครับลามาร์แจ็กสันกับเบเกอร์เมฟิลด์อาจจะต้องขับเคี่ยวกันเพื่อที่จะพาทีมของตัวเองนะครับขยับขึ้นมาเป็นแชมป์ของกลุ่ม AFC เหนือแทนที่พิตต์สเบิร์กสตีเลอร์สให้ได้ and they have a pedigree of winning, very similar to a lot of the better teams in the National Football League. And let's remember this: Lamar Jackson won his first playoff game. He lost in the divisional round. I think he's going to take that next step and get the Baltimore Ravens to the AFC Championship. ก็น่าจะทำให้ Baltimore Ravens เนี่ยแน่นอนว่า Playoff เนี่ยน่าจะไม่ใช่เป้าหมายของพวกเขาอีกแล้วนะครับน่าจะมองไปถึงซุปเปอร์โบว์แล้ว and Ravens this entire offseason. Let's not forget the Steelers actually won that division.มาริสบอกว่าใช่พูดถึง2ทีมนี้ก็จริงแต่ว่าอย่าลืมนะครับสตีลเลอร์คือแชมป์ของกลุ่ม AFC เหนือในฤดูกาลที่ผ่านมาเดี๋ยวเราจะไปดูบรรดาตัววิ่งบ้างครับในการดราฟต์ครั้งนี้มีคนไหนน่าสนใจ About NFL running backs former NFL rushing champ MJD that's next Will Najee Harris be the first running back taken off the board? Well, it depends on who you ask. Lack of consensus on whether Harris or Travis Etienne มาดูบรรดาตัววิ่งกันบ้างครับที่จะเข้าสู่การดราฟต์ครั้งนี้ Najee Harris อาจจะเป็นตัววิ่งคนแรกที่ถูกดราฟต์นะครับแต่ว่าหลายๆคนก็มองว่าอาจจะเป็น Travis Etienne นะครับหุ่นค่อนข้างเล็กกว่านะครับแต่ว่าวิ่ง40หลาดีเลยครับ 4.44 วินาที 4.44 วินาทีนี้เท่ากับคาร์ลพิตส์นะครับปีกในของฟลอริดานะครับวิ่งประมาณนี้เลย Well, it's obviously Travis คนไหนจะเป็นตัววิ่งที่ดีกว่าครับและนิเซลายบอกว่าน่าจะเป็นเอเตียงนะครับจากเคลมสันวิ่งไป 4,952 หลาในระดับมหาวิทยาลัยครับเป็นสถิติที่เป็นประวัติศาสตร์ของดิวิชั่น ACC เลยนะครับ Who actually worked out and you know for a guy who ran a 4.340 like Maurice Jones-Drew did you know it's going to be weird if he puts a cape on for a guy who might
น่าสนใจครับมีความเร็วมีความแข็งแกร่ง with number 9 from Clemson Travis Etienne. He said obviously MJD he's obviously better Lance you know we go way back you know and I'll tell you this มาบอกว่าดูแล้วอาจจะดีกว่ามาริสโจนส์ดูมาริสโจนส์ดูบอกไม่ได้ครับต้องเคลียร์กันหน่อย Monopoly Parcheesi Jacks hopscotch all those things so let me show you why Najee Harris is the best running back in the draft vision here first you see the cut เจดีบอกว่าเขาไม่เห็นด้วยครับว่าเอเตียนจะดีกว่านาจีแฮร์ริสนะครับดูวิชั่นของแฮร์ริสนี่ครับพอมีช่องแล้วเข้าช่องแล้วเร็วมากมีความคล่องแคล่วด้วยนี่ครับกระโดดข้ามตัวแท็กเกิลเลยเรารันนิ่งก็ดีครับรู้ว่าควรจะต้องไปอยู่ตรงไหนวิ่งเร้าสวยรับบอลดีเนี่ยดูมือครับรับแบ็กโชลเดอร์อย่างกับปีกเลยฮะแล้วก็เก็บบลิสได้ด้วยใน NFL เนี่ยตัววิ่งที่ขึ้นมาจากระดับมหาวิทยาลัยสิ่งหนึ่งที่มักจะทำได้ไม่ค่อยดีในช่วงแรกๆคือการเก็บบลิสนะครับซึ่งสำคัญมากครับเมื่อคุณมาเล่นในระดับ NFL แล้วไม่ใช่แค่ว่าวิ่งถือบอลวิ่งหรือว่ารับบอลอย่างเดียวการเก็บบลิสเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้คุณสามารถลงมาในสนามได้บ่อยขึ้นนะครับ My man Etienne had 6 over 70 yards his entire time, over 600 carries. And the thing I worry about, Maurice, is I worry about that juice. His tape is phenomenal, Najee Harris. It's really good this year. I do wonder if he's just going to turn into a grinder. You know, แน่นอนว่า blocked up with the great offensive line มีจังหวะหวือหวาให้เห็นในเทปบ่อยแต่ว่าปัญหาคือจะขึ้นมาเป็นตัวหลักได้หรือเปล่าเพราะว่าใน NFLไม่ได้มีช่องวิ่งง่ายๆอย่างในระดับมหาวิทยาลัยนะครับเมื่อวันหนึ่งเกมหนึ่งที่ใน 3-4 แครี่แรกที่ถือบอลเนี่ยวิ่งได้ครึ่งหลาเสียระยะนาจีแฮร์ริสจะปรับตัวยังไงที่จะทำให้การถือบอลครั้งต่อๆมาเนี่ยมันมีประสิทธิภาพได้ที่คลีฟแลนด์ก็ตอนนี้กำลังเตรียมการนะครับเพื่อที่จะจัดงาน NFL Draft There's a name on the board you don't know and you need to know. That's where we come in next. Let me point to the general manager of the New York Jets. You'll take anybody but the Zacko man. Miss Elizabeth and myself will not be happy. คาร์ลแบรนด์นี่โอ้โห He is the cream in the NFL. มาไฮป์อัพมาพูดถึงเรื่องเจมส์โจดักลาสครับว่าควรจะต้องดราฟต์แซควิลสันเป็นอันดับ2นะครับกลัวหัวใจจะวายเหลือเกิน God, I love Kyle. He is all in the backfield. He can cover tight ends just like this. But the most Oregon safety ครับเจวอนฮอลแลนด์เป็นผู้เล่นที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงเท่าไหร่แต่ MGD บอกว่านี่ครับน่าจะดีแน่นอน หวังว่าจากัวจะดราฟไปส่วนคิมเนี่ยบอกว่าเป็นไมค์ พาร์สันนะครับไลน์แบ็คเกอร์จากเพนสเตทไม่ค่อยมีใครพูดถึงแต่ว่าน่าจะดีครับน่าจะโดนดราฟสูงเหมือนกัน Micah Parsons absolutely in his last game at Penn Stateตามกันได้ครับใน NFL Draft ทูวิชั่นถ่ายทอดสดวันที่30 เมษายนครับตามเวลาบ้านเราวันนี้เวลาหมดแล้วครับขอลาไปเพียงเท่านี้พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ MJD who that game was against. It was against Memphis. That's for a different